สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองอัปโหลดงานนะคะใน Adobe Stock ก่อนอื่นเลยซาร่าไม่ค่อยได้คือซาร่าไม่ใช้ Adobe Stock ซาร่าจะทำงานให้กับลูกค้าโดยตรงตั้งแต่แรกแล้วก็ไปเอ่อแล้วก็มีช็อปใน Creative Fabrica แล้วก็ทำของKDP ก็เลยตรงเนี้ยจะไม่ค่อยได้มาทำเท่าไหร่แต่นี่ก็คือเหมือนว่ามาสร้างแอคเคาท์นี้เพื่อให้เพื่อนๆมาลองอัปโหลดงานที่นี่มันเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีพอร์ตโฟลิโอก็คือคุณอัปโหลดงานไปก่อนให้ชินกับซิสเต็มไปก่อนคือคุณอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะได้เงินเลยมันเป็นเกมที่ใช้เวลาระยะเวลานานกว่าจะได้เงินณจุดนี้ แอคเคาท์นี้ซาร่าไม่แน่ใจน่าจะเปิด2 หรือ 3 เดือนแล้วไม่ค่อยได้อัปโหลดงานมีแค่7 งานถ้าดูจากหน้าจอนะคะส่วนที่ซาร่าทำไมแนะนำให้มาอัปโหลดงานในที่ Adobe Stock เพราะหนึ่งคุณไม่ต้องใช้พอร์ตโฟลิโอในการสมัครให้คุณรู้ว่าการอัปโหลดงานเป็นยังไงซิสเต็มเป็นยังไงและการใช้คีย์เวิร์ดอะไรยังไง แต่ในครั้งนี้เราจะไม่พูดคุยถึงเรื่องคีย์เวิร์ดก่อนพูดคุยถึงเรื่องการอัปโหลดงานงานประเภทไหนที่จะโดน reject งานประเภทไหนที่จะ accept เราก็เดาไม่ได้แต่ซาร่าจะมีทริคไว้ให้ว่าควรจะทำยังไงหลังจากนั้นนะคะเมื่อคุณมีประสบการณ์คุณวาดงานมาได้พอสมควรทุกครั้งที่วาดและคุณคิดว่าสวยคุณอัปโหลดงานนี้กลับไปที่พอร์ตโฟลิโอใน Behance ที่ซาร่าเคยสอนให้ทำนะคะพอวันหนึ่งถ้าคุณต้องการจะไปสมัคร Creative Fabrica คุณก็สามารถเขาจะให้ฟอร์มเรามาฟิลแล้วก็บอกให้เราลิงก์พอร์ตโฟลิโอของเรามาในพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยมันต้องมีอีเมลแอดเดรสณตอนนั้นที่ซาร่าสมัครนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนหรืออะไรยังไงเขาก็จะระบุมาเลยว่าให้คุณทำอะไรไว้เพื่อให้แสดงตัวตนว่าพอร์ตโฟลิโอนั้นเป็นของคุณเขาจะดูจากงานของคุณนะคะตอนนั้นที่ซาร่าทำก็คือไปสร้าง Account ใน Behance เหมือนกันและอัปโหลดงานบางอันเท่านั้นอ่อแล้วก็โชว์ไปที่ KDP แล้วก็ยังมีการถกเถียงกันนะตอนที่ก่อนจะเข้าไปในพอร์ตก่อนที่จะรับซาร่าเข้าไปใน Creative Fabrica ก็คืออย่าลืมว่าเราเป็นดีไซเนอร์ก็จริงถูกไหมแต่บางครั้งเราใช้แอปช่วยในการ fast forward งานของเราให้มันเร็วขึ้นบางครั้งงานของเราในส่วน KDP เราจะใช้งานดีไซน์ของเราบ้างเราจะใช้ในส่วนอื่นที่เข้ามาช่วยให้งานเราเร็วมากขึ้นก็เลยมีการถกเถียงว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ใช้งานของคุณนะคุณยังใช้งานของดีไซเนอร์คนอื่นแล้วมัน mismatch บอกใช่ แล้วก็เถียงกันว่าไม่เชิงเถียงก็คือสู้กันด้วยเหตุผลบอกอ้าวดีไซเนอร์ก็ต้องมีการใช้แอปต่างๆช่วยให้มันสปีดงานขึ้นนะแต่งานที่เป็นออริจินัลของฉันทำไมคุณไม่เขาอย่างนี้คุณก็จะ dis discourage ดีไซเนอร์สิที่จะมาจอยแพลตฟอร์มของคุณเนี่ยก็คือคุยกันแบบเนี้ยก็คุยไปคุยมาจนเขาบอกว่าโอเคเราต้อนรับคุณสู่ Creative Fabrica คือเข้าใจไหมคะคือบางครั้งอย่าคิดว่าฝรั่งหรืออย่าคิดว่าเขาต้องถูกถ้าเรามีเหตุผลเราอธิบายเขาไป นี่ก็คือจุดเริ่มต้นในการพอร์ตโฟลิโอของซาร่าเพราะก่อนอื่นซาร่าไม่เริ่มด้วยการทำงานแบบไปสร้างพอร์ตโฟลิโอซาร่าจะเริ่มจาก KDP สร้างงานของซาร่าหลังจากนั้นซาร่าก็ไปเป็นฟรีแลนเซอร์ใน Fiverr ก็คือดีลกับลูกค้าโดยตรงเลยพอหลังจากดีลกับลูกค้าโดยตรง Creative Fabrica ซาร่าก็ไม่ค่อยได้อัปโหลดงานเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีงานอยู่ตรงนั้นมันก็มีอินคัมเข้ามาเรื่อยๆก็ถึงได้บอกเพื่อนๆว่าตรงเนี้ย Adobe Stock เพื่อให้เรารู้โฟลว์ของงานเผื่อวันหนึ่งคุณพร้อมแล้วปุ๊บมีงานหรือดีไซน์
หรือกราฟิกที่คุณไปลงในพอร์ตโฟลิโอคุณพอสมควรอย่างประมาณ10-20 ชิ้นก็พอละหรือน้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไรเพราะตอนที่ซาร่าไปลงไว้ก็นิดหน่อยเองประมาณ5-6 ชิ้นหลังจากนั้นปุ๊บคุณจะเริ่มไปสมัครแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ที่ต้องใช้พอร์ตโฟลิโอคุณก็ไปโอเคนะวิธีการอัปโหลดงานนะคะเราเข้ามาที่หน้าของ Adobe Stock หลังจากนั้นนะคะตรงนี้ค่ะคำว่าอัปโหลดกดเข้าไปนะคะแล้วกดตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้โอเคตรงนี้ตัวที่งานไอ้6ตัวแรกอะซาร่าอัปโหลดไปแล้วแต่วิดีโออาจจะไม่รู้มันหายไปไหนอาจจะกดผิดแล้วก็ไม่ได้เซฟก็เป็นตัวที่เราทำเมื่อทำตัวนี้นะคะก็คือ Geometric ตัวเนี้ยยังไม่ได้อัปโหลดซาร่าจะอัปโหลดตัวนี้เพื่อสอนเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะไม่ใช่อีกทีสิก็สอนใหม่งั้นนี่แหละเพราะว่ามันหายไปวิดีโอตัวแรกก็กดเข้าไปเปิดมันจะมีวิธีอัปโหลดไฟล์หลายๆไฟล์ในครั้งเดียวกันจะใช้วิธีอัปโหลดด้วยใช้ CSV ไฟล์มันเหมาะสำหรับที่คุณมีไฟล์เยอะๆอยากอัปโหลดทีเดียวและใส่ข้อมูลคีย์เวิร์ดอะไรต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยใน CSV ไฟล์ปุ๊บหลังจากนั้นไฟล์ของคุณกับชื่อไตเติลของคุณน่ะใน CSV ไฟล์ชื่อไตเติลกับไตเติลตัวไฟล์งานคุณต้องแมทช์กันนะคะแต่ถ้าไม่แมทช์ไม่เป็นไรมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงเนี่ยว่าข้อมูลยังไม่ครบนะคะแล้วก็จะมีการฟิลเป็นแมนนวลให้อีกทีหนึ่งคือเราจะต้องฟิลเข้าไปแต่ถ้าไฟล์ไหนที่อัปโหลดมาพร้อมๆกันหลายๆไฟล์เนี่ยแล้วคีย์เวิร์ดไตเติลทุกอย่างมันแมทช์กันแล้วปุ๊บมันจะกลายเป็นสีเขียวให้ครั้งหน้าแล้วกันนะคะอาจจะสอนการอัปโหลดโดยการใช้ CSV ไฟล์นะคะตัวนี้นะคะมันเป็นทรัพยากรกราฟิกนะคะตัวนี้ซาร่าใช้ภาษาไทยนะคะเผื่อเพื่อนๆสะดวกภาษาไทยซาร่าก็เลยใช้ตัวนี้แล้วตรงเนี้ยให้กดคำว่าไม่นะคะก็คือเราไม่มีทรัพย์สินหรือบุคคลของคนอื่นนะคะเออพูดแล้วพันไตเติ้ลซาร่าก็จะ copy มาเลยส่วนคีย์เวิร์ดตรงนี้มันจะให้ประมาณ50คีย์เวิร์ดได้มั้งนะคะแล้วมันบอกยังเหลืออีก11คีย์เวิร์ดจะใส่อะไรไหมคุณก็มาดูว่าตรงนี้ละกันเนี่ยไอ้คำไหนที่ยังไม่มีคุณสามารถเติมเข้าไปได้ซาร่าจะเติม seamless หน่อยละกันคำว่า pattern seamless pattern ก็ไม่รู้ใส่ไปยังเนาะเอาเหอะแค่นี้พอละสิ่งสำคัญก็แค่นี้เองค่ะพอใส่ข้อมูลอะไรปุ๊บเห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นสีเขียวตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นแท็กของเรามี40คำแท็กที่อยู่ทางด้านนี้40คำนะเสร็จแล้วปุ๊บพอมันกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้บันทึกงานเข้าไปหน่อยหลังจากนั้นมันจะเป็นชื่อส่งมันจะบอกว่าเรามีไฟล์กี่ไฟล์ที่จะส่งได้ก็เรามีไฟล์เดียวนะตอนเนี้ยส่งไปนะคะก็นี่กดติ๊กทั้ง2อันเลยถ้าเป็นงานของคุณเป็น AI คุณก็ต้องน่านในส่วนของ AI จะต้องติ๊กไปนะคะแต่เนี้ยไม่มีเดี๋ยวชะละออกให้ดูเนี่ยสร้างด้วย AI นี่คือไอคอนมันก็ไม่ได้ใช่ไอคอนนะคะก็คือเราไม่ติดไปตรงนี้กดเหมือนเดิมเดี๋ยวต่อไปคำถามมันจะเกี่ยวกับน้องแมวโปรดคลิกรูปภาพทั้งหมดที่มีแมวนี่อันเดียวแล้วก็ส่งโอเคมันก็เรียบร้อยแล้วค่ะส่งแค่นี้เองเนี่ย6งานเนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 6จะบอกว่ามันจะมีงานอยู่งานหนึ่งที่ไม่ยอมรับซาร่าเคยทดสอบไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วงานตัวนี้ที่เราสอนทำกันได้ไหมคะมันบอกว่า similarity ก็คือว่างานประเภทนี้มันมีเยอะแล้วใน Adobe Stock ส่วนในพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็น vector นะคะตั้งแต่ภาพเนี้ยจนถึงภาพสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ vector ซาร่าไปลองเล่น Amazio Amazio เนี่ยแอป
คือข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งคือว่าคือมันวาดง่ายในการสร้างแพทเทิร์นแต่ข้อเสียของเขาคือว่า Amazio เนี่ยมันจะเก็บข้อมูลคือ Metadata เนี่ยว่ามันเป็น72DPI และอย่างบางทีอ่ะ Brush ของเขาอ่ะมันมีความเบลอหน่อยๆมันไม่ completely solid บอกไว้ก่อนเลยซาร่าลองสังเกตดูก็เลยว่าให้ลูกวาดเล่นแทนที่จะมานั่งทำเองคือซาร่าคือชัวร์ๆมากกว่าแว็กเตอร์มันคนจะมองหางานแนวนี้ซะมากกว่าก็คือจากจะบอกไว้ด้วยว่าเวลาเขาไม่ accept งานเราถึงแม้เป็นแว็กเตอร์เราลองปรับงานของเราให้มันเป็นเซตซาร่าได้อัปโหลดงานตัวเนี่ยที่โดน not accept เนี่ยอยู่ในภาพนี้3ภาพทั้งหมดเราจะมาดูว่ามันจะ accept หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าจะใช้เวลา8สัปดาห์ในการตรวจสอบงานของเราแต่จริงๆแล้วบางที1สัปดาห์ก็เสร็จแล้วแล้วบางทีก็4-5วันอะไรเงี้ยไม่ได้นานขนาดนั้นตามที่เขาโมมิด ตามที่เขาเขียนตรงไอ้ที่ตรงนี้ค่ะเส้นสีบลูตรงเนี้ยมันไม่ได้นานขนาดนั้นและอยากจะบอกว่า contributor ที่เป็นฝรั่งเองเขาบอกว่ามันอาจจะดู annoy นะที่เห็นหน้าต่างหน้าเนี้ยมีแต่ของที่ไม่ accept อ่ะเขาบอกว่าถึงแม้พวก professional อะไรยังไงก็แล้วแต่เขาก็โดนเหมือนกันอย่าไปซีเรียสกับมันมากแล้วมันจะลบออกไม่ได้มันก็จะยังอยู่อย่างนี้แหละให้เป็นประสบการณ์คือยังไงเราไม่ต้องไปรู้สึกแย่ตรงนี้เขาแนะนำมาอันนี้ Adobe Stock ที่เป็นยูทูบเบอร์ของ Adobe Stock เลยนะคะแนะนำว่าไม่ต้องไปสนใจตรงนี้หรอกมันจะอยู่แบบนี้แหละแล้วมันจะไม่มีฟังก์ชันในการ delete ด้วยก็อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าตรงเนี้ยไม่มีฟังก์ชัน delete ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ vector ไฟล์ของเราอ่ะเขาไม่ยอมรับให้เราลองทำเป็นเซตและอีกอย่างบอกไว้ก่อนเลยว่า Adobe Stock ช่วงเนี้ยจะ reject งานซะส่วนใหญ่คือไม่ยอมรับถ้าเป็นไปได้ให้เพื่อนๆพยายามทำเป็นเซตไว้นะคะ3ภาพ4ภาพยังไงก็แล้วแต่แล้วก็อยากแนะนำว่าอย่าโตในแพลตฟอร์มเดียวที่มันไม่เกิดคืออย่าลงงานในแพลตฟอร์มเดียวที่มันไม่ก่อให้เกิดเงินทันทีทันใดนะคะก็คือพยายามมองหาแพลตฟอร์มอื่นๆที่เหมาะกับสไตล์ของเรานะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบแนวนี้ล่ะฉันจะไปสมัครในแพลตฟอร์มนั้นทำค่ะทำไปอันไหนที่เห็นว่าแพลตฟอร์มนี้มันเหมาะกับเราทำไปแล้วก็ก็ดูว่า observe ก็ observe ให้เวลาประมาณ2-3เดือนถ้าแพลตฟอร์มนั้นมันทำเงินมากกว่า Adobe Stock ก็ทุ่มไปเต็มที่ที่แพลตฟอร์มนั้นแล้วพอเวลาเราว่างๆแล้วก็งานที่เราลงในแพลตฟอร์มที่มันบูมน่ะมาลงAdobe Stock เพราะจริงๆแล้วอ่ะงานพวกเนี้ยมีคนดาวน์โหลดไปใช่ไหมคะมันเราไม่ต้องมาสร้างงานไงเราไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องมาปวดกระบาลของเราถูกไหมเสร็จแล้วก็การที่เราจะไปทำงานแบบดีลกับลูกค้าตรงๆอ่ะมันก็จะมี pressure หน่อยๆบางคนลูกค้าเขาก็annoyเราเนาะแต่อย่างอื่นยังไงก็แล้วแต่วันหนึ่งที่คุณมีประสบการณ์มากขึ้นคุณก็จะแข็งแรงมากขึ้นคุณก็สามารถเดินไปนู่นไปนี่ในการสมัครไปแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มนั้นแต่ทำยังไงก็แล้วแต่คุณก็เก็บมาสเตอร์ไฟล์ของคุณเอาไว้ใช้แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ก็expand stroke นะคะคือเราไม่ควรเป็นไฟล์ที่มี stroke ที่ให้ลูกค้าไปดัดแปลง modify ได้100%นั่นคือวิธีทำงานในส่วนของ Vector ยังไงซาร่าก็จะจบกันแค่นี้นะ ตอนแรกก็กะว่าจะจบตรงนี้แต่ก็มาคีย์เวิร์ดกันหน่อยละกันอย่างน้อยระหว่างนี้ก็เพื่อนๆจะได้ลองหาความรู้ลองไปทำคีย์เวิร์ดกันดูนะโอเคค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นวิธีการ
หา keyword ถ้าเราไม่แน่ใจ keyword หรือเราไม่รู้จัก keyword มากนะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยเป็น ChatGPT หรือ Gemini ก็ได้ AI อะไรก็ได้ที่ฟรีค่ะ แต่มันจะมีวิธีเช็คในหน้าของ Adobe Stock ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาที่Gemini ก่อน นี่คือหน้าจอ Gemini นะคะ ซาร่าจะสกรีนช็อตงานของเราคือเพื่อนๆงานตัวไหนก็เอาสกรีนช็อตไปให้ Gemini หรือตัว AI ที่เราจะใช้อะค่ะ ใส่เข้าไป Gemini ตอนแรกมันเขาบอกว่าเนี่ย ให้ใส่พวกนี้ไปก่อน highest in the search reference เนี่ย reference ก็คือ Gemini บอกเราว่าให้ใส่ตัวเนี้ยเข้าไปก่อน 10 keyword highest in search reference what อ่านว่าไงคำนี้เธอ Adobe Stock ranks the first 10 keywords highest in search relevance. Put these first. อ่านยากอ่านเย็น โอเค กลับไปนะคะ ก็คือใส่คีย์เวิร์ดที่มันเกี่ยวข้องกับงานของเรา ก็คืองานของเราถ้าเป็น coloring book ก็ตัวนี้ไปก่อน ไปที่โน้ตย่ออีกนิดนึงแล้วนี่ แล้วก็เกี่ยวกับdescription ก็จะลงรายละเอียดไปหน่อยนึงว่าจะเกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวซาร่าจะก๊อปไปก่อนนะ แล้วก็เราจะไปดูรายละเอียดกัน นี่ก๊อปเข้าไปก่อนค่ะ เพราะยังไงงานเราจริงเราต้องเป็นคนอ่านนะคะ จากรูปภาพมันก็ให้มาตัวนี้เลย ตัวนี้ technical ก็จะเป็นตัวนี้ เรามาจะเปรียบเทียบ2อันแรก อันแรกคือเขาจะให้มาตรงนี้นะคะ ให้มาโดยยังไม่เห็นรูปภาพ ส่วนตัวเนี้ยคือหลังจากที่เห็นรูปภาพเราแล้วซาร่าจะดูซิตรงนี้เขาให้อะไรมาหลังจากนั้นก็นี่จะเป็นส่วนที่3ก็คือเราจะอ่านนะ geometric pattern เราอ่านตัวนี้ก่อน copy and paste เขาให้เรา copy and paste ไปเลยคือตัวเนี้ยก็มาจากข้างบนนี่แหละสาราว่านะแต่เราอ่านดูนะมี geometric pattern coloring page line art seamless background ไม่อยากให้ใส่ seamless background สักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ background แต่ก็ลองใส่ดูได้ basket weave texture mosaic abstract triangle square tilt symmetry ก็พอได้อยู่นะเนี่ย without coloring anti stress ก็คือ10อันแรกเนี่ยควรจะเป็น10อันที่แบบเกี่ยวกับไตเติ้ลของเราจริงๆซาร่าจะย้ายนี้เข้ามาโอเคนะคะ black and white อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่โอเคซาร่าจะถามเขาว่าสร้างไตเติ้ลให้หน่อย
เคนะคะ เราก็จะได้ว่าเพราะจริงๆอะคำว่าadult stress relief เนี่ยซาร่าเคยไปเซิร์ชมันก็มีคนเซิร์ชหาอันนี้แต่ก็คือว่าไม่ได้เยอะมากซะทีเดียวแต่มันก็เยอะอยู่ล่ะ แต่ก็น้อยกว่าคำอื่น โอเค เราพอได้ไตโต้แล้วก็ได้เกี่ยวกับคีย์เวิร์ดละดูนะ เพราะซาร่าอัดวิดีโอไว้แล้วล่ะ ตอนอัปโหลดงานก่อนหน้าเนี้ย แต่ไม่รู้มันหลุด มันไม่ติด ก็เลยต้องมาทำไปตรงนี้ใหม่ โอเค นี่คือการหาการใส่คีย์เวิร์ดนะคะ เนี่ยคำนี้มันจะตกไหม สังเกตเห็นไหมคำว่า line art เนี่ย ทีหาย wallpaper backdrop อะไรเงี้ย โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวซาร่าพาไปดูหาคีย์เวิร์ดใน Adobe Stock หากันยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องออกจากหน้าจอ Adobe Stock ตัวนี้ก่อนนะ ลองเข้าไปหาหน้า Adobe Stock ปกติ เราจะไม่เข้าไปที่ Contributor นะคะ Contributor เนี่ยเราจะไม่เข้า เราจะเข้า Adobe Stock ปกติเอาตัวนี้แหละค่ะ คือเราจะไม่เข้าไปที่ขายหรือราคาอะไรอย่างนี้ก่อนนะ เราลองเซิร์ชหา coloring page อ่ะ เวลาคุณใช้คำว่า coloring page นะคะ คุณเห็นไหมว่าคีย์เวิร์ดตัวเนี้ยมันมี product ทั้งหมดโชว์ 4 ล้านกว่า แล้วก็มันจะมี coloring page ในวิดีโอ โอเคไหม คือเวลาเราหา ถ้าเราเห็นคำตัวเลขเนี้ยมันเยอะ เราก็พยายาม เราใช้ได้ เพราะยังไงมันก็เป็น exactly keyword ที่เกี่ยวข้องกับงานของเราใช้ได้ แล้วก็เราก็ต้องหาคีย์เวิร์ดที่มันมีคู่แข่งน้อยกว่า อย่างเช่น adult coloring adult stress relief มันจะเหลือน้อยลงนะ แล้วก็ถ้าเราต่อล่ะ coloring page มันก็จะน้อยลงมาอีกเห็นไหมคะ เห็นไหมเหลือแค่ 14,000 พยายามใช้คีย์เวิร์ดที่มันมีคนใช้น้อย แล้วก็ใช้คีย์เวิร์ดที่เป็นเมนหลักเกี่ยวกับของเราจริงๆนะคะ นี่คือวิธีหาคีย์เวิร์ดใน Adobe Stock แล้วเวลาที่เราหาคีย์เวิร์ดแล้วเราไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยคนเขาใช้หรือเปล่า ก็ลองเอาคีย์เวิร์ดที่เราได้มาใส่ในนี้ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง ลองใช้คำนี้นะ mindfulness เขียนถูกนะ น่าจะตัว L ตัวเดียว มันมีแค่ 19 อาจ spelling ผิดเหมือนกัน ลองใช้ตัวเดียวดูดิ เห็นไหม mindfulness coloring page มันก็ 30,000 กว่า แต่ถ้าเราบอกว่า mushroom นะ mushroom coloring page มันก็จะน้อยลงเห็นไหมคะ เหลือ 20,000 กว่าตรงนี้ แล้วอะไรได้บ้างอีก Zendoodle coloring page
ก็จะเป็น40,000เห็นไหมคุณก็เปิดมาดูเลย ไม่ยากนะคะเรื่องคีย์เวิร์ดเพราะยังไงจำไว้ว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่เราอย่าทำงานกับบริษัทเดียว อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ ก็อยากฝากไว้ว่า การที่เรามาลงขายใน Adobe Stock เป็นแค่บททดสอบของเราอันแรกก่อนที่เราจะไปแพลตฟอร์มอื่นๆควรจะเริ่มที่ Adobe Stock หลังจากนั้นพอมีพอร์ตโฟลิโอมีภาพก็15ภาพเลยไงที่เด่นๆของเราเราลองไปสมัครที่อื่นนะคะไม่ว่า Creative Fabrica Creative Market เราจะขายเป็นเซตนะคะ Creative Market เนี่ยมันก็จะดีหน่อยเราขายเป็นเซตแล้วก็ Etsy Zara ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันตีกันเยอะเหลือเกิน Zara ชอบทำงานไม่ชอบไปแข่งกับใครZara ชอบทำงานตั้งแล้วก็ทิ้งตั้งแล้วทิ้งตั้งแล้วทิ้งคุณซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย Zara จะเป็นสไตล์อย่างนั้นหรือไม่ก็ทำงานเดียวกับลูกค้าโดยตรงอย่างใน Fiverr อ่าหลังจากนั้นปุ๊บคุณอ่าหลังจากที่คุณสมัครที่ไหนซาร่าอยากให้คุณคอนเซนเทรตตรงที่ว่าสมมุติ Adobe Stock คุณทำเป็นแล้วล่ะ มีพอร์ตโฟลิโอแล้วล่ะ แล้วอยากจะไปสมัครลงขายที่อื่น อย่างเช่นสต็อกที่อื่นกันใช่ไหมคุณก็ต้องดูว่างานของคุณตัวไหนแพลตฟอร์มไหนทำงานมากที่สุด มันจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนในการ observation ถ้าคุณส่งงานทุกๆแพลตฟอร์มเท่ากันหรือ continue เหมือนกันนะ แล้วก็ดูว่าแพลตฟอร์มตัวไหนเนี่ยมันสร้างเงินของคุณพอมันสร้างเงินปุ๊บคุณให้ลงงานเป็นไปที่แพลตฟอร์มนั้นเพื่อจะลดการทำงานของคุณนะคะคือเราไม่จำเป็นต้องขายได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ใช่พอคุณเห็นว่าแพลตฟอร์มตัวที่1เนี่ยมันขายไม่ค่อยได้ขายได้น้อยแต่ตัวที่3เนี่ยมันป๊อปมากเลยนะคุณก็เอาเวลาของคุณเทลงไปที่แพลตฟอร์มนั้นโอเคนะคะก็อย่าลืมว่าการที่เราลงหลายๆแพลตฟอร์มเวลาเดียวกันมันเหนื่อยค่ะเหมือนเหมือนแบบว่าเผื่อบางทีมีในสมองเราจะบอกเฮ้ยฉันต้องไม่ทิ้งแพลตฟอร์มนี้นะฉันจะต้องเอาไปหมดทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะมันไม่ได้หรอกค่ะเพราะนั้นทำให้เรารู้สึกว่าคือคืออาจจะมีส่วนหนึ่งในสมองเราบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะบูมขึ้นมาล่ะแพลตฟอร์มตัวนี้คือกว่าจะรอให้มันบูมอะค่ะคือเราเอาเวลาของเราเนี่ยไปทุ่มกับแพลตฟอร์มที่เราบูมอยู่ณตอนนี้ดีกว่า หลังจากนั้นพอมันบูมเยอะๆปุ๊บแพลตฟอร์มที่บูมอยู่เนี่ยคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วลูกค้าจะมาเรื่อยๆคุณก็อาจจะไปต่อยอดแพลตฟอร์มที่มันบูมน้อยเพิ่มใส่งานเข้าไปก็เอางานจากแพลตฟอร์มที่มันบูมเนี่ยไปใส่ในแพลตฟอร์มที่มันบูมน้อยๆโอเคนะคะแต่ยังไงก็อย่าทิ้งแพลตฟอร์มที่มันบูมมากๆนี่คือหลักการในการทำงานก็คือเหมือนเราเปิดร้านอาหารหลายๆร้าน ใช่ไหมอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งอาหารไหนบูมที่สุดของเราสมมติอาหารจีนบูมใช่ไหมเราก็ต้องว่าไงขยายพื้นที่เพิ่มโต๊ะขึ้นจ้างลูกน้องเพิ่มมากขึ้นส่วนร้านอาหารฝรั่งไม่ค่อยมีคนกินลูกน้องอาจจะน้อยลงเวลาทำการอาจจะสั้นลงอะไรเงี้ยนี่คือวิธีทำงานในการบริหารของการมีหลายๆแพลตฟอร์มนะมันซาร่า KDP ซาร่าทำนานๆทำแต่ก็น้อยมากเพราะอย่าลืมว่าการทำงานอันหนึ่งเนี่ยมันต้องโฟกัสนะแล้วก็งานของซาร่าที่เข้ามาเรื่อยๆก็คือ Fiverr บางครั้งเข้ามา4-5ลูกค้าอะไรเงี้ยปีนี้จะน้อยลงหน่อยนะตั้งแต่ AI มาเนี่ยมันจะบูมมันก็จะทำให้ซาร่ามีเวลามาทำยูทูบ
และมีเวลาที่จะลงงานใน Creative Fabrica แล้วก็มีงานที่จะทำใน Adobe ไม่ใช่ Adobe KDP ของซาร่าขึ้น เพราะสามีถามตลอดเลยว่า KDP เป็นไงมั่งบอกไม่ว่างทำเลยก่อนไอ้เนี่ยไม่ว่างทำเลย มันก็เป็นการเหมือนวันเทรดออฟในเมื่อแพลตฟอร์มหนึ่งมันเงียบลง เราก็ต้องใช้เวลาที่มันเงียบลงไปขยายตรงอื่นได้ ถูกไหมคะ เพราะอย่ามาคิดว่าเฮ้ยทำไมลูกค้ามันน้อยลง เราต้องเข้าใจณสถานการณ์ว่าโลกมันเปลี่ยนไป ในเมื่อ AI มันเข้ามามีบทบาทเยอะ แต่มันก็ยังมีลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้งานด้วย AI โอเคนะคะ ส่วนถัดไปเนี่ยซาร่าจะมาสอนเกี่ยวกับเอ่อถัดไปก็เดี๋ยวต้องมาดูเนื้องานอีกที รอดูว่า Adobe Stock เนี่ยจะ approve งานของเรายังไงกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเนี่ย เรารู้แล้วล่ะ การหาคีย์เวิร์ด การตั้งไตเติล การหาคีย์เวิร์ดใน Adobe Stock ทำยังไงนะคะ ยังไงมันยังเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ เวลาคุยกับ ChatGPT หรือ Gemini เราอาจจะใช้ภาษาไทยให้มันบอกมาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แต่คีย์เวิร์ดพวกนี้เวลาเราใส่ใน Adobe Stock ยังเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ เพราะมันเป็น international มากกว่าในการเสิร์ชหาข้อมูลตรงนี้นะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ